นนี้ห้องพี่เองอะทั้งเนื้อทั้งตัวพี่ก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวน็อตนั่งก่อนนะ นี่มาโซฟานี่เฮ้ย ไม่เอาดิ ถ้านั่งพื้นก็นั่งทุกคนสิ อ๋อ อืม ที่พี่พาน้องมาวันนี้ก็พี่อยากอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราอ่ะมันมีอะไรจริงบ้าง แล้วก็มีอะไรไม่จริงบ้างอ่ะ ที่น้องเขาไม่เชื่อใจมึงอ่ะเพราะมึงเคยไปโกหกเขา งั้นมึงลองยอมรับทุกอย่างไหม บอกเขาว่าไหนมึงโกหกไหนมึงพูดเรื่องจริงเผื่อมันจะดีขึ้น น็อตจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหม ก็ที่พี่อยู่ช่วยน็อตตอนที่น็อตจะตกน้ำไหม น้องคิดว่าจะเอาชีวิตตัวเองไปทิ้งในป่าแล้ว ถ้าพี่อยู่ไม่แกล้งน็อตอะน็อตก็จะไม่เจ็บขา เราคงไม่ต้องนั่งพักกันจนดึกดื่นแล้ว น็อตเดี๋ยวก่อนนะไอเรื่องที่น็อตตกน้ำอ่ะมันเป็นความผิดพี่ แต่ที่เราหลงป่าเราหลงกันจริงๆนะน็อต ก็นั่นแหละ แล้วมีอะไรอีก อันที่จริงห้องเนี้ยห้องพี่เองส่วนบ้านที่เราไปอ่ะพี่ไปเช่ามา รู้อยู่แล้วแหละ ส่วน แล้วคนเนี้ยไอายุมันก็เช่ามา ไม่ใช่แม่อายุจริงๆหรอก เอ้า แล้วป้าเป็นใครเนี่ย คนเนี้ยแม่อุ๋ม ไม่ใช่แม่ ใช่ แม่เป็นป้า ป้า แล้วป้าคนนั้นน่ะที่หนูน้อยเจอวันนั้นที่บ้านน่ะ คนนั้นน่ะ ไม่ใช่ป้า เป็นแม่นาคส่วนคนเนี้ยแม่อุ๋มเป็นป้า หมดแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรต้องสารภาพแล้วใช่ไหม อันที่จริงมีอีกคนนึงที่คอยช่วยพี่ตลอดอ่ะก็คือพี่ พี่อยู่ โอเคน อดว่า วันนี้พอแค่นี้แหละ น็อตโอเคใช่ไหมอ่ะฮะ นอดว่านอดคงเชื่อใจอะไรใครอีกต่อไปไม่ได้แล้วอะ นี่อายุ เอ็งออกไปรอข้างนอกก่อนป้าป้ามีอะไรจะคุยกับหนูน็อตเขาหน่อยไปนะข้าไม่ตุนเขาหรอกไป ได้ป้าหนูน็อตหนูน็อตจำแม่แท้ๆของอายุมันได้ใช่ไหมลูก แม่นาดอะที่หนูน็อตเจอที่บ้านแถวสาทรวันนั้นน่ะแม่นาดมันก็เป็นนักต้มตุ๋นเหมือนพวกป้านี่แหละ แต่ว่าแม่นาดมันเป็นโจรที่โฉดกว่าโจรคนไหนๆที่ป้าเคยเห็นมาเลยรู้มะ ยังไงครับ พอแม่นาดมันมีอายุใช่ไหมแม่นาดก็เลี้ยงมันมาแบบโจร
หากินแบบโจรสอนมันมาแบบนั้นมาตลอดชีวิต จนไอยูมันก็หากินแบบอื่นไม่เป็น ยูพี่ให้เป็นทุนการศึกษานะ ขอบคุณครับพี่ตา งั้นพี่ไปก่อนนะ ครับผม ครับ โอ้ย พี่ตาเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าตัวจริงแกเป็นยังไง ถ้ารู้ว่าเป็นโจรคงเสียใจแน่เลย แล้วยิ่งการที่แม่ไอยูมันหักหลังมันเองบ่อยๆ มันก็กลายเป็นคนที่ไว้ใจใครไม่ได้ แต่มันไว้ใจหนูน็อตนะลูก จริงเหรอครับแม่ ป้าอยากให้หนูรู้ว่าไอยูมันพยายามมากๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะลูกแบบหนูน็อตจะให้อภัยมันหรือเปล่า มันก็เป็นสิทธิ์ของหนูน็อตนะ มองอะไร เปล่าครับโอเคใช่ไหมครับ น้องจะกลับแล้ว ให้พี่ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งไหม ไม่ต้องอ่ะ น้องเรียกรถละ น้องไม่อยากเอาชีวิตตัวเองไปทิ้งไว้กลางถนน ไป ไปกันดีกว่าครับ ตอนนั้นผมพักจากการทำงานรอบดึกเลยมาเดินเล่นที่สวนนี้ แล้วก็ได้เจอกับทิมครับ แล้วตอนที่คุณป่ายกับคุณพิมได้เจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเขาหล่อดี อะไรประมาณเนี้ยครับ เขาบอกผมว่าเขาทำกุญแจรถตกน้ำหาไม่เจอ ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของห้างเนี่ยถ้าลูกค้ามีปัญหาผมต้องช่วยอยู่แล้วครับ แต่ช่วยไปช่วยมา กลายเป็นผมตกน้ำซะเอง ทีมเขาคงกลัวผมจะหน้าเสียเขาเลยกระโดดน้ำลงมาอยู่กับเพื่อน ถามจริง ชอบเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยปะ ไม่ได้ชอบตั้งแต่ตอนนั้น แต่ก็รู้สึกว่าน่าสนใจดี ยิ้มอะไร ครับ แล้วที่รักชอบไปตั้งแต่ตอนไหน เขาเหรอให้สารภาพตามตรงเลยนะ เอาจริงๆแบบไม่โกหกอ่ะ จริง ๆก็ชอบไปตั้งแต่แรกเห็นนั่นแหละครับ
คุณไปรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับอีเวนต์เปิดตัวน้ำหอมในวันนี้ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมที่วันนี้ได้มาร่วมงานกับทางแบรนด์ Richie Bloom นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ คือผมก็พอรู้มาบ้างว่าไปเขาเป็นเจ้าของห้าง แล้วก็เป็นลูกเจ้าสัว CEO ใหญ่ เรามาหลายปีมากๆครับผม แล้วผมก็คิดว่าเราสองคนห่างกันมาก น่าจะเข้ากันไม่ได้ครับ หลายแนวเหมือนกันนะครับแต่ว่า แต่พอได้มาคุยได้มารู้จักไปทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วไปเขาเป็นคนยังไงทำให้ผมรู้สึกว่าผมรักไปมากขึ้น แล้วก็รู้สึกเป็นห่วงไปมากขึ้นครับพอรู้ว่ารักไปแล้วอะครับ มันก็ถอนตัวไม่ได้แล้วครับ คือตอนเด็กๆอะครับ ผมก็เคยเห็นพ่อแม่ของผมอะครับ ที่เขารักกันมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆ ผมเองก็ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสใช้ชีวิตคู่แบบนั้น จนผมมาเจอไปอะครับทำให้ผมรู้ว่ามันดีกว่าที่คิดซะอีก ทุกคนช่วยไม่มองแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ อะไร เส้นทางที่เราจะเดินต่อจะงดงามทุกนาทีขอเพียงแค่เธอนั้น trust me กูยอมรับนะเว้ยว่ากูชอบให้อยู่อะแต่กูเชื่อใจเขาอีกไม่ได้อะ เพื่อรู้จักกับไปมาตั้งนานที่รักอย่างหึงเลย เขาไม่ได้หึง ก็ถ้าหึงเดี๋ยวให้รางวัล